เธอทักมาเองอะน้อยเอ้ยหยุดพวกเธอสองคนตามฉันไปห้องปกครองเดี๋ยวนี้เดี๋ยวฉันจะโทรเรียกผู้ปกครองมาพ่อแม่ส่งมาเป็นนักเรียนไม่ได้เป็นนักเลงนะยะแฟนฉันเย็นนะทักแกไปดูตัวเองก่อนเถอะสภาพนี้กับสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวแหมที่ชอบใส่ฟิลเตอร์ในไอจีเพราะหน้าจริงอย่างกับลาบที่ไม่ใส่ข้าวคั่วเห็นแล้วไม่อยากจะเอาข้าวเหนียวมาจ้ำเลยส